เฮ้ยโยสวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับครูจะมาสอนวิธีการใส่ Sound Effect ไม่มี วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการใส่ Sound Effect ให้คลิปวิดีโอของเรานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวครูจะมาแชร์เทคนิคที่ครูใช้ละกันนะครับผมมันก็จริงๆแล้วมันไม่ได้มีหลักอะไรตายตัวพอใส่เข้าไปแล้วให้มันรู้สึกว่ามันไม่รกจนเกินไปหรือว่ามันไม่โล่งจนเกินไปให้มันพอดีแล้วฟังดูไม่ทำแม่งจริงๆแค่นั้นก็พอแล้วนะครับแต่ว่าเดี๋ยวครูจะมาลองแชร์เทคนิคที่ครูคิดแล้วก็ครูใช้เป็นประจำละกันนะครับผมก็คือเปิดโปรเจกต์ขึ้นมาก็เป็นซีนนี้เนาะเดี๋ยวครูจะใช้ Sound Effects นะครับประกอบซีนนี้ให้ดูละกันนะครับผมมันอาจจะเป็นซีนที่ค่อนข้างจะมีความอารมณ์ขันหรือว่ามีความตลกนิดๆซาวที่เราจะเลือกใช้มันก็ควรจะเป็นซาวที่มันดูแบบคอมเมดี้แล้วก็มีความสุขแล้วก็มีความสนุกสนานตลกโปกฮานิดนึงนะครับผมซึ่งเราก็ได้เตรียมไว้แล้วจริงๆแล้วนะครับโฟลเดอร์ของ Sound Effect เนี่ยจริงๆแล้วครูแนะนำว่าเพื่อนๆควรจะหาเตรียมใส่ไว้แบบว่ามันควรจะสะดวกสบายในการหยิบมาใช้ก็คือใส่เป็นโฟลเดอร์ Sound Effect แบบว่าท่าไม้ตายของเราเลยจะใช้ชุดนี้แหละเซตเนี้ยเป็นหลักนะครับปุ๊บครูก็จะใช้ประมาณ4ไฟล์เนี่ยเป็นหลักนะครับครูก็ลากมาไว้ที่ด้านซ้ายล่างเนี่ยครับปั๊บมาละนะมันก็จะมาอยู่ตรงนี้นะครับแล้วมาลองดูกันเลยนะครับว่าเราจะใส่ตรงไหนได้บ้างนะ BNK แล้วมีเวลาเรียนไหมครับเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่แค่หน้าตาดีเฉยคือมันจะมีช่วงที่เขาเงียบไปนะครับเทคนิคแล้วก็เคล็ดลับที่ส่วนใหญ่ครูจะใช้ครูจะใส่ในช่วงที่เขามีคำถามและก็คำตอบครูจะใส่ตรงระหว่างตรงนั้นแต่มันก็ใช้ไม่ได้ผลทุกเคสไปนะครับก็ดูเป็นเคสถ้าเกิดว่ามันเงียบนานมากมีความการคิดอะไรว่าเหมือนกับว่าเขากำลังคุ้นคิดที่จะตอบอาจจะใส่ Sound Effect แก้เขินไปให้เขาเพื่อที่ว่าจะให้มันไม่เงียบจนเกินไปแบบนั้นก็ได้เหมือนกันนะครับ Sound Effect มันก็จะมีอยู่2ประเภทแหละครับแบบที่มันมีเสียงยาวๆหน่อยกับแบบที่มันมีเสียงสั้นๆหน่อยไอตัวที่มันเป็นเสียงสั้นๆเราก็เอาไว้ตอนที่มันตบมุกโป๊ะปะอะไรอย่างเงี้ยก็ได้แต่ไอช่วงแก้เขินเนี่ยเราก็ใช้ตัวที่มันมีเสียงค่อนข้างจะยาวหน่อยนะครับผมตัวอย่างเช่นสมมุติกูใช้เสียงนี้แก้เขินตอนที่เรายิงคำถามไปแล้วก็มาตรงนี้ DAC Audio Only ตรงนี้นะครับ DAC Audio Only ปุ๊บมาเลยวางแมะเข้าไปตรงระหว่างคำถามกับคำตอบเวลาเรียนนะเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่แค่หน้าตาและถ้ามันดังไปนะครับเราก็ขยายตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็นเจ้าเส้นเดซิเบลเนี่ยเราเส้นวอลลุ่มเนี่ยให้เราปรับได้ง่ายๆหน่อยถ้ามันดังไปก็ลดลงมานะครับครูลดเพิ่ม4เดซิเบลเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่โอเคประมาณนี้นะครับเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่แค่หน้าตาดีเฉยตรงนี้หน้าตาดีเฉยตรงนี้คือจุดที่มันเป็นตลกของประโยคนี้แล้วเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยต้องเล่นใหญ่ตรงเนี้ยต้องเล่นใหญ่ขึ้นมานิดนึงโอเคไหมเราก็ไปหาเสียงที่เราใช้ประจำเวลาเล่นใหญ่ครูใช้เสียงนี้แล้วกันนี่นะครับปึ๊บไปที่เดิมลากมาใส่เลยลากผิดลากมาใส่เลยนะครับขยายเข้าไปดูหน่อยให้มันตรงให้มันตรงจังหวะเฉยพอจบประโยคปุ๊บเสียงเอฟเฟกต์มาปั๊บนะครับไปเฉยโอเคถ้าเบาไปขึ้นหน่อยดันวอลลุ่มขึ้นนิดนึงอันนี้เฉยเดี๋ยวตรงนี้จะใส่สักเสียงหนึ่งสมมุติครูเอาเสียงนี้เสียงฉาบนะครับเอามาไว้ตรงนี้อีกสักที่หนึ่งนะครับจะเพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่เงียบนานไปเลื่อนมาตรงนี้หน่อยขึ้นหน่อยโอเคมาลองฟังกันดูนะครับอยู่ BNK แล้วมีเวลาเรียนนะเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่แค่หน้าตาดีเฉยกระดาษโอเคถ้ามันยังฟังดูแล้วมันแห้งๆไปหน่อยเราก็ใส่ดนตรีคอเข้าไปเพลงปุ๊บแล้วก็มาร์กอินมาร์กเอาเอาช่วงนี้มาร์กมาแล้วก็ลากมาใส่เลยนะครับเกินไม่เป็นไรเกินนิดหน่อยครับปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไม่เห็นเส้นเสียงมันเส้นวอลลุ่มมันเราก็ต้องลากตรงนี้ลงมาเพื่อที่ว่าเราจะสามารถขยับเส้นเสียงได้ถ้ามันดังไปเราก็ขยับให้มันเบาลงมาหน่อยอย่างนี้นะครับเฮ้ยหนูไม่ได้อยู่แค่หน้าตาดีเฉยกระดาษโอเคและมีคำถามว่าถ้าเกิดว่าหลังจากที่น้องเขาพูดจบแล้วเราอยากทำให้เสียงเพลงมันดังขึ้นทำยังไง
นะครับเพราะว่าเวลาเราลดวอลลุ่มมันลดทั้งแผงเลยใช่ไหมขึ้นก็ขึ้นทั้งแผงมันมีวิธีที่จะทำให้มันดังเบาคนละช่วงนะครับโดยการที่เรานะครับเลื่อนเคอร์เซอร์เมาส์เนี่ยไปตรงเส้นนี้แหละนะครับไปตรงเส้นนี้แหละเส้นเสียงนี้แหละตรงนี้นะครับแล้วเราก็กด Command ค้างไว้ถ้าเกิดว่าเป็นโน้ตบุ๊กหรือ PC น่าจะเป็น Control นะกดค้างไว้นะครับแล้วเราก็จิ้มเลยปุ๊บมันจะมีจุดแบบนี้ขึ้นมานะครับมันจะมีจุดแบบนี้ขึ้นมาเราก็กด2จุดครับกด2จุดขึ้นมานะครับอย่างนี้นะครับ2จุดนะครับแล้วก็ปล่อย Control หรือ Command นะครับปล่อยแล้วเราก็ลากเจ้าจุดเนี่ยขึ้นลากขึ้นมาอย่างเงี้ยมันก็คือการที่ว่าเราจะทำให้เสียงมันตรงเนี้ยมันสามารถเพิ่มขึ้นมาได้แบบนี้นะครับอันนี้เฉยๆกระดาษหลักอะ ซึ่งอันนี้น่าจะดังเกินไปนะครับและมันไม่ควรที่จะเบาแล้วขึ้นมาดังขนาดนี้เลยมันควรจะค่อนข้างมีระยะทางของการเฟดอินคือให้มันค่อยๆดังขึ้นมาอย่างนี้อาจจะดูเนียนกว่านะครับเราก็ลากไปทางนี้หน่อยนะครับตรงนี้นะฮะเนี่ยเราก็ลากเนี่ยฮะเราก็ลากให้มันแบบค่อนข้างแบบว่ามีระยะในการดังขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาอย่างเงี้ยนิดนึงนะครับพอมันจบแล้วอาจจะขึ้นไตเติ้ลอะไรสักอย่างหนึ่งเครดิตแล้วตรงนี้ก็เสียงเพลงก็จะดังขึ้นมาอีกหน่อยนะครับเป็นขั้นๆไปแบบนี้มา เฮ้ยหนูไม่ได้อยู่แค่หน้าตาดีเฉยๆกระดาษหลักอะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสรุปให้ฟังอีกทีนึงคือครูจะค่อนข้างใช้ Sound Effect นะครับให้มันเป็นเหมือนการตอบการรับกันสมมุติมีคนถามเราก็ใส่มีคนตอบเราก็ค่อยตบอีกทีนึงนะครับในกรณีที่เป็นช็อตตลกนะครับผมคือเอาง่ายๆอย่าพยายามทำให้คลิปเรามันเงียบๆเกินไปแล้วกันนะครับผมแต่ก็ไม่ต้องใส่เยอะจนคนเขารำคาญได้นะแล้วถ้าเกิดว่ามันดูแห้งๆไปเราก็ปูเพลงซะหน่อยแล้วถ้าช่วงไหนนะครับที่ว่ามันมีคนแบบพูดและเราต้องการลดเสียงเพลงลงนะครับเราก็ใช้วิธีนี้แหละที่ครูบอกนี่แหละทำให้มันเป็นจุดๆแบบนี้ขึ้นมานะครับโดยการกด Command ค้างแล้วก็ทำจุด2จุดนะครับแล้วก็ลากขึ้นมานะครับลากมันลงไปอย่างนี้ก็ได้นะครับผมง่ายครับไม่มีอะไรยากเลยนะขอบคุณมากครับเดี๋ยวยังไงเราเจอใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าครับวันนี้ขอบคุณไปนะครับ